วันนี้ขอนำเสนอ Rode Link New Shooter สวัสดีครับผมเดฟฟิวชั่นครับผมเอกฟิวชั่นครับพูดก่อนบ้างดิปกติมันต้องตามอาวุโสเฮ้ยผมเด็กกว่าคุณเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดเอางั้นก็ได้ครับแก้ข่าวด้วยไม่ได้ผมยอมผู้พี่อยู่แล้วอายุเราเท่ากันอายุเราเท่ากันนะครับวันนี้เราก็จะมีตัว Rode Link New Shooter ครับมือปืนหน้าใหม่News ที่แปลว่าข่าวใช่มาจากคำว่า North East West South บางท่านอาจจะไม่รู้นี่พี่เดย์เก่งภาษาอังกฤษมาก News ย่อมาจาก North East West South นะครับยังไงเดี๋ยวมาว่ากันตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดมันจะมีค่อนข้างเยอะนิดนึงเป็นตัวประกอบมันใช้กับไม่ใช่พระเอกไม่ใช่พระเอกเป็น accessory ใช้กับไมโครโฟนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันครับมาแล้วครับด้วยความรวดเร็วไวมากมีอะไรบ้างครับวันนี้เราก็มีเมื่อกี้นี่อะไรนะโหลดลิงก์หน้านี่ก่อนนี่เรามีไมค์หลายๆแบบมาให้ดูอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันหลายรุ่นนี่อยากจะรู้รายละเอียดของแต่ละรุ่นไหนนี่กดลิงก์ดูได้เข้ามาในลิงก์ที่ลิงก์ของฟิวชั่นได้เราว่ากันด้วยเจ้าพระรองนี่พระรองมันไม่ใช่พระเอกเพราะมันเป็นการใช้เพื่อการประกอบใช่เพื่อการประกอบกับไมโครโฟนเพื่อการประกอบการโฆษณาคือการแสดงมันสามารถจะลิงก์ไมโครโฟนใช่แบบไวเลสโหลดลิงก์ New Shooter ใช่ New Shooter ในกล่องก็จะเป็นกล่องมามีเป็นบันเดอร์เซตมาเลยใช่ไหมครับแกะมาเลยปั๊บถอดเสื้อออกมาถอดกล่องออกมานะครับก็จะมีตัวส่งนี่มีตัวส่งแล้วก็มีตัวรับนะฮะใช้ง่ายมาแกะตัวส่งออกมาก่อนตัวส่งมาก่อนดูตัวส่งเนี่ยก็จะใช้ไม่ใช่ตัวชงใช่ไหมตัวส่งที่ยืนหน้าเน็ตเลยพี่ใช่จุดเนี้ยใช่ที่เขาเรียกชงตัวส่งโอเคพี่มันคอยชี้ด้วยพอแล้วไม่ใช่ตะก้อเนี่ยไม่ใช่ตะก้อก็ตัวส่งเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับก็จะเราจะเห็นอยู่บ่อยๆหน้าตาอย่างนี้เลยนี่แล้วผมก็เปิดสวิตช์ไว้แล้วมีเปิดปิดได้นี่เปิดมาปุ๊บก็กด power ตัวนี้มันก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาใช้ยังไงไอเนี่ยก็ใช้ไม่ยากครับมีฟังก์ชันให้เลือกไม่กับมีเกณฑ์ไม่เวลาการใช้งานจริงเขาทำยังไงเสียบตูดเสียบเลยเสียบตูดเสียบดิเสียบเลยเสียบไมโครโฟนเนี่ยเสียบเข้าไปจั๊กเขาให้นะครับแล้วก็ล็อกตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับกันหลุดใช่ไหมครับนี่โอ้โหนี่กันหลุดเลยปุ๊บเข้ามาจับปั๊บเขาให้นี่เท่มากไหมครับหรือจะใส่นี้ก็ได้ใส่นี้ก็ได้ใส่ได้ป่ะใส่ได้ครับไม่ต้องถอดมันต้องถอดก่อนลองนั่นดูก่อนอะไรกันโอเคพี่เอาใส่ไปมีคัฟเวอร์ให้ด้วยกันน้ำกันฝุ่นมันไม่ใช่กันอย่างเดียวดิเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเท่มากใช่ไหมดันที่สุดสุดแล้วครับเห็นไหมมีช่องจอด้วยอะไรด้วยพี่ให้ตรงกล้องด้วยนะครับพี่กล้องเขาไม่ทันนี่ทางด้านนี้นะฮะโอเคนี่กล้องอยู่ทางด้านนี้นะฮะพี่อันนี้นะครับอันนี้โอเคพี่ก็ใส่ไมค์นี้เข้าไปแต่ถ้าเกิดไม่ชอบไมค์นี้พี่อันนี้ก่อนผมชอบอันนี้มันดูเหมือนรายงานข่าวหมุนหมุนเลยเดี๋ยวมันแน่นนิดนึงยังของมันใหม่อยู่เนี่ยยังฟิตอยู่มันก็หมุนเข้าไปที่ต่างว่าแน่นแล้วแน่นแล้วนี่เห็นไหมนี่ครับที่มันมีตัวหนีบเป็นเบลแพ็คใช่เป็นเบลแพ็คเห็นไหมเป็นเบลแพ็คสามารถหนีบเข้ากับนี่ก็หนีบกับเข็มขัดอะไรได้นะครับที่เทปที่แล้วเราไปสัมภาษณ์ท่านมานะท่านมาเนี่ยเราก็ไปอย่างเงี้ยเราไปอย่างงี้ใช่ก็คือสัญญาณจะเข้ามาที่ตัวส่งตัวนี้แล้วก็จะวิ่งเข้ามาที่ตัวรับอยู่ไหนตัวรับอยู่ทุนพี่นี่ครับตัวรับอยู่ตัวนี้ตัวรับตัวนี้ปั๊บก็ให้มาเป็นบันเดอร์เหมือนกันนะครับแกะเลยตัวรับก็คือตัว RX นี่อยู่ไหนตัวนี้อยู่ไหนตัวนี้ก็อยู่ที่กล้อง
ไปติดกับหัวกล้องก็ได้ หรือว่าจะไปติดเข้ากับไอตัวที่จะเป็นส่งสัญญาณไปสำหรับมิกเซอร์เพื่อจะบันทึกไปอะไรก็ได้หมดคือมันสามารถเวลาไปมันก็จะไปได้ทั้งกล้องทั้งไมค์ ใช่ครับ ไมค์ก็สัมภาษณ์ท่านเขาก็แบกกล้องอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบกกล้องอันนี้ก็เสียบอยู่กับกล้องใช่ความไกลพี่ระยะ100 เมตร100 เมตรเลยวิ่งกันไกลเลยฮะชัดเจนสัญญาณชัดเจนทะลุทะลวงใช่ครับคนนี่ในเฟรมนี่คนเหลือตัวเท่านี้แหละเสียงยังดังอยู่เลยจริงเหรอไกลมากแล้วสัญญาณได้ไกลมากเลยนะครับแล้วก็ง่ายๆเลยก็คือว่าใส่แบตเตอรี่2 ก้อนใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่ใช้แบตเตอรี่แบบซื้อร้านอาเจกกระแปะเนี่ยเราก็ใช้แบตเตอรี่แบบที่รีฟิลได้ก็คือแบบรีชาร์จจริงได้สามารถชาร์จจาก USB ชาร์จก็ได้นี่มีรูสำหรับใส่เฮดโฟนเพื่อเช็คเสียงตัวเองด้วยใช่ไหมฮะplayback ได้ว่างั้นก็ไม่หมายถึงว่าเช็คสัญญาณเสียงด้วยตัวเองระหว่างที่กำลังฟังอยู่ใช่สัญญาณเช็คสัญญาณระหว่างที่ยังทำการสัมภาษณ์อยู่ก็จะมีมอนิเตอร์สามารถฟังเสียงได้ฟังเสียงตัวเองที่พูดผ่านไมค์ใช่ไหมครับแล้วก็เราเช็คได้ว่ามันเสียงมันแรงมันไม่แรงแล้วมันสามารถจะปรับความดังเลเวลได้อีกหลายระดับใช่ไหมครับปรับได้ตัวนี้ก็สามารถเอาไปจะไม่พกไว้กับกล้องจะไปวางไว้ตรงไหนยังไงก็ได้ก็รับสัญญาณได้หมดใช่ไม่ใช่แค่ตัวนี้ใส่ตัวไหนก็ได้พี่ใส่ได้หมดนี่นะเดี๋ยวลองถอดออกมาดูแล้วเลยลองใส่ตัวอื่นว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะมันแน่นครับพี่เดชมันแน่นของก็ดีไม่ต้องกลัวหล่นของใหม่ก็งี้แหละครับฮะนี่ก็ลองดูนะครับลองใส่ตัวอื่นดูนี่ก็จะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์เหมือนกันใส่เข้าไปไดนามิกก็ใช้ได้นะครับไมค์ไดนามิกก็ใช้ได้แต่เขาก็ไม่ค่อยเอาไปใช้กันภาคสนามมั้งไดนามิกไมค์ก็ใช้กันก็ไดนามิกเนี่ยครับตัวนี้เป็นไดนามิกโอเคตัวนี้เป็นไดนามิกเลยนะครับไดนามิกไมค์ตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์ซึ่งปกติในคอนเดนเซอร์มันจำเป็นต้องมี48 โวลต์เพื่อช่วยงานมันใช่ไหมครับก็ตัวนี้ก็ใส่48 โวลต์เข้าไปเปิดจากข้างให้มันก็ใช้งานได้เพราะมันมีฟังก์ชันของเป็น48 โวลต์สามารถจะเปิดฟังก์ชันปุ๊บนี้ก็คือมาสามารถสวิตช์ใช้ได้กับไมค์หลายๆประเภทด้วยใช่ทั้งคอนเดนเซอร์และไดนามิกใช้ได้หมดแล้วก็ซื้อได้ที่ไหนครับ Fusion Far East ครับและตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วไปของเราเลยนะครับแล้วก็อย่าลืม Fusion Channel ของเรา Subscribe คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราจะมีของเล็กๆน้อยๆมอบให้แล้วก็เช่นเคยแล้วก็มาพบกันได้ตลอดเสมอเวลาไหนทุกเวลาทุกเวลาที่เราอยู่ทุกเวลาที่เราอยู่ครับหลังเลิกงานเจอกันได้ตามแถวๆนี้แหละโอเควันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเทปหน้าเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นมารีวิวอีกนะครับวันนี้ถ้าเกิดอยากพบรายละเอียดก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้ครับ fusion.co.th ใช่ครับวันนี้เราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับสวัสดีครับ